คุณเคยนั่งเรือข้ามฟากไหม ถ้าสิ่งที่คุณเคยเห็นว่ามันคือเรือข้ามฟากคุณคิดผิดเรือข้ามฟากที่แท้จริงเป็นแบบนี้ค่ะไหนอะเป็นไงข้ามจากฟากหนึ่งไปอีกฟากหนึ่งเลยเถียงไม่ออกเถียงไม่ออกเลยที่ทำได้เพราะเป็นเรือท้องแบนถ้าเป็นเรือที่แบบว่าเป็นลักษณะไม่ได้ท้องแบนเนี่ยทำไม่ได้แต่เนี่ยข้ามฟากของจริงเลยนะคะโอ้โหคลิปนี้คนดูไป 2.2 ล้านวิวคนคอมเมนต์บอกว่าข้ามฟากของแท้เขาบอกว่าติดป้ายเตือนโปรดระวังเรือตัดผ่านจะมีใครเชื่อไหมเนี่ยเฮ้ยแต่เขาเอาทางมะพร้าวมาลองกันต้องมีคนดูต้นทางแหละไม่งั้นนอกจากจะพังแล้วเนี่ยคือเรืออาจจะแตกได้ด้วยถ้าไม่มีคนดูนะเดี๋ยวรถผ่านไปผ่านมาก็อันตรายเนี่ยเรือข้ามฟากแต่เขาท่าไม่เข้าท่าเขาข้ามฟากไม่ใช่ชมว่าไอเดียดีต้องไปแบกยกข้ามไงก็เขาข้ามเขายังไม่ได้เข้าท่าเข้าบ้าน